สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับเรื่องราวดีๆที่จะแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญที่หลากหลายนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้ฟังเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งค่ะเป็นนักศึกษาอยู่เลยแต่ว่าเธอก็ผ่านการที่ดูแลตัวเองจนกระทั่งฝึกฝนตัวเองเข้าสู่วงการเพาะกายในที่สุดก็เป็นนักเพาะกายหญิงทีมชาติไทยชุด 2018 นะคะเรื่องราวไม่ธรรมดาเพราะว่าเธอเรียนมาทางด้านนาฏศิลป์ไทยซะด้วยเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะแปลกใจเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเด็กที่เรียนนาฏศิลป์แล้วก็เข้าสู่วงการเพาะกายเพราะว่าดูเหมือนจะคนละขั้วจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะมันช่วยเสริมในเรื่องของวินัยของตัวเองสุขภาพร่างกายและการออกกำลังกายของตัวเองอย่างไรรวมไปถึงความฝันของสาวน้อยคนนี้ด้วยนะคะมาฟังเธอว่าจะเดินต่อไปอย่างไรรวมไปถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาที่อยากจะมาแบ่งปันกับเราในวันนี้ค่ะน้องสุดารัตน์งาตาหรือว่าน้องลูกหมีเป็นนักเพาะกายหญิงทีมชาติไทยชุด 2018 แล้วก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสวัสดีค่ะลูกหมีสวัสดีค่ะเรียนนาฏศิลป์เรียนนาฏศิลป์ตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยใช่ไหมหนูชื่นชอบการแบบเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็เข้าไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ตอนม .4 ค่ะอ๋อเพิ่งเข้าตอนม .4 ม .4 ก็คือเป็นนาฏศิลป์ชั้นกลางใช่ค่ะคือเรียนนาฏศิลป์เขาจะแบ่งเป็นนาฏศิลป์ชั้นต้นนะคะก็คือมต้นพอมปลายก็จะเริ่มเป็นนาฏศิลป์ชั้นกลางใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็เป็นอีกวุฒิหนึ่งก็คือเป็นอนุปริญญาตรีจากนั้นก็ต้องต่อระดับปริญญาตรีต่อไปนะคะจริงๆก็มีเส้นทางแบบนี้นี่คือเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมลูกหมีใช่ค่ะค่ะแล้วก็มาเรียนชั้นกลางของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานครราชสีมาที่โคราชอยู่ที่นั่นกี่ปีอยู่ที่นั่น3 ปีค่ะจนจบม .6 ก็เข้ามาศึกษาต่อที่ราชมงคลธัญบุรีค่ะค่ะใช่ตอนแรกที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเรียนมาทางด้านนี้เนี่ยเราฝันว่าเราจะเป็นอะไรเป็นครูนาฏศิลป์ค่ะอยากเป็นครูนาฏศิลป์ใช่แล้วก็เลยเดินมาเส้นทางสายนี้โดยตลอดใช่ค่ะค่ะทีนี้การเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเพาะกายนะคะเรื่องนี้มันมายังไงคะลูกหมีหนูเป็นเด็กอ้วนค่ะเป็นเด็กอ้วนที่แบบเด็กที่เรียนนาฏศิลป์ก็คือเขาก็จะมีแบบอยากออกงานหลวงงานของวิทยาลัยอะค่ะเพื่อที่จะเก็บผลงานเก็บโปรไฟล์ตัวเองมาทำเป็นโปรไฟล์ไปศึกษาต่อเป็นพอร์ตโฟลิโออะไรแบบนี้แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กอ้วนแต่ว่าส่วนสูงเราก็จะอยู่เป็นเด็กสูงหน่อยแล้วพอเขาเลือกเด็กเขาก็จะเลือกเป็นเซตเล็กจะรำเป็นคู่เซตสูงก็จะรำเป็นลำเดี่ยวใช่ค่ะแล้วหนูก็จะโดนเรียกขึ้นไปตลอดเพราะความสูงแล้วพออาจารย์เขาเลือกเกินจำนวนเกินเขาก็จะตัดเด็กที่รูปร่างต่างจากเพื่อนออกหนูก็โดนตัดตลอดใช่ถึงเวลาเรียกก็เรียกตลอดแต่พอเกินปุ๊บถูกตัดก่อนตลอดเลยนั่นเป็นเพราะว่าเราก็เลยฝังใจว่าตัวเองอ่ะอ้วนใช่ก็เลยทั้งที่ก็ไม่ได้อ้วนใช่ไหมก็เลยที่เราบอกว่าตัวเราอ้วนเนี่ยเคยน้ำหนักขนาดไหนมันเกินมาตรฐานไปขนาดมันช่วงนั้นอยู่ที่ประมาณ60ค่ะ60แล้วสูงเท่าไหร่สูง162ค่ะจริงๆบวกลบแล้วก็ไม่ได้เกินมาตรฐานใช่ไหมใช่ค่ะเพียงแต่ว่าพอเรียนนาฏศิลป์ปุ๊บเนี่ยมันต้องเข้ากลุ่มกันใช่ พอระบำลำฟ้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันจะต้องแบบดูรูปร่างอย่างที่น้องเล่าให้ฟังตัวเล็กๆเขาก็จะลำเป็นชุดด้วยกันตัวสูงเพรียวระหงเนี่ยเขาจะรำไปอีกชุดหนึ่งใช่เราก็เลยรู้สึกว่าต้องลดความอ้วนอย่างนั้นเหรอใช่ค่ะเพราะว่าอยากออกงานหลวงใช่หนูก็เลยแบบหาวิธีลดน้ำหนักแล้วหลงผิดไปใช้ยาลดความอ้วน3 ปีน้ำหนักก็เด้งขึ้นมา10 โลตอนนั้นคือกินยาลดความอ้วนทั้งที่ตัวเองเรียนอยู่ใช่แต่ไม่ได้มีผลอะไรในเรื่องคือบางคนบอกว่าอันตรายเป็นนู่นเป็นนี่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นอันตรายอย่างนั้นแต่มันจะมีอาการใจสั่นใช่ใจสั่นคอแห้งหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้ลงเลยกับโยขึ้นมาพีคสุดตอนขึ้นปี 1ก็65แล้วก็ไม่ลงเลยใช่นั่นคือเป็นผลจากการกินยาลดความอ้วนนอกจากจะไม่ผอมจริงมีอาการข้างเคียงอย่างที่เขาว่ากันแล้วเนี่ยยังขึ้นตลอดไม่มีลงด้วยแล้วทำไงถึงหนูก็ศึกษาพวกในโซเชียล
อยู่ดีก็เข้าไปในเพจที่แบบเขาออกกำลังกายทำอาหารทานเองก็คืออาหารคลีนใช่หนูก็แบบศึกษาแล้วก็หักดิบตัวเองเลยโดยการที่แบบไปซื้อของเข้าห้องทำกับข้าวกินเองใช่นี่คือมาอยู่มทรธัญ ใช่ บุรี ค่ะ แล้ว ก็คือในมหาลัยเขาก็จะมีฟิตเนสในมอใช่หนูก็ไปไม่มีเพื่อนก็ไปคนเดียวหลังเลิกเรียนก็ไปคนเดียวใช่ค่ะแล้วก็ทำกับข้าวไปทานที่มหาลัยก็คือจะมีกระเป๋าเป้สะพาย แล้วก็มีถุงกล่องข้าวไปทานใช่ก็คือทำอย่างนั้นอยู่ประมาณเกือบปีก็น้ำหนักก็ลงมาเหลืออยู่ประมาณ50 55 54ใช่ค่ะโดยการที่แบบว่าไม่ได้ใช้ยาลดความอ้วนช่วยเลยก็คือคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายใช่ตอนนั้นพี่หนิงถามหน่อยคือจุดที่มันจะไปต่อได้หรือว่ามันจะถอดใจอ่ะมันมีในช่วงไหนตอนที่เราเริ่มมันยุ่งยากในการทำอาหารเองมันต้องออกกำลังกายมันก็เหนื่อยเนาะแล้วตัวเองก็ต้องมาเรียนใหม่ปรับสถานที่ใหม่เพิ่งมาเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยอะไรแบบเนี้ยมันมีจุดที่เราต้องฝ่าฟันยังไงบ้างก็คือถามว่ารู้สึกท้อไหมคะก็คือระยะทางที่ทำรู้สึกท้อตรงที่ว่าทำไมไปดูคนอื่นเขาใช้เวลา3 เดือน 4 เดือนเขาหุ่นดีมีซิกแพคเขาแบบน้ำหนักลงหัวภาพแต่เราค่อยๆลงก็คือหนูก็ใช้กำลังใจตัวเองว่าเราเคยใช้ยาลดความอ้วนมานะสภาพร่างกายเราอาจจะต้องปรับมากกว่าคนอื่นเขาก็จะให้กำลังใจตัวเองอย่างนี้ตลอดค่ะแล้วก็ไปดูพวกพี่ๆที่เขาเล่นแบบเพาะกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพี่ผู้หญิงที่เขาหุ่นดีๆหนูว่าเข้าไปดูทำไมเขาถึงทำได้เขาทำยังไงทำไมเขาถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเรายังทำไม่ได้ทำไมเขาทำได้ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเขาทำแค่ไหนเราต้องทำให้มากกว่าที่เขาทำใช่นี่คือคิดเองตั้งใจเองเรียนรู้เองสังเกตเองสุดยอดมากนี่คือใจเด็ดมากนะใช่ค่ะทั้งที่ตอนแรกยังไม่ได้ปรึกษาใครเลยแต่ว่าคิดเอาเองแล้วก็ดูตัวอย่างดีๆแล้วก็ทำตามใช่ค่ะทีนี้ทำยังไงต่อแล้วก็ทำมาเลยไปเริ่มเรียนฝึกเพาะกายใช่ก็คือหนูก็เริ่มเล่นเพิ่มการเวทเพิ่มการเล่นน้ำหนักยกน้ำหนักมากขึ้นจากที่แบบจะวิ่งบนลู่วิ่งเฉยๆก็มาเล่นพวกบอดี้เวทเล่นในห้องตามคลิปฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูคลิปใช่แล้วก็เล่นแล้วพออยู่วันหนึ่งก็มันมีพี่ที่เขาแบบตั้งชมรมเพาะกายขึ้นมาค่ะเขาก็ถามว่าเนี่ยปีนี้เขาจะมีกีฬามหาลัยนะลองสมัครไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าด้วยความที่แบบอยากลองคือครั้งหนึ่งในชีวิตคือแบบหนูก็พูดกับเพื่อนตลอดว่าอยากเข้ามาเรียนในมหาลัยไม่ได้อยากเข้ามาเรียนแล้วเดินออกไปเฉยๆโดยที่ไม่มีคนรู้จักหนูก็พูดเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ใช่ค่ะแบบต้องให้เขาแบบรู้จักหนูในแง่หนึ่งไม่คือในเรื่องของการเรียนอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็อยากแบบให้เขารู้จักเราในอีกแง่มุมหนึ่งที่แบบต้องมีอะไรพิเศษใช่ธรรมดาโลกไม่จำใช่อย่าให้ฉันจบไปรับปริญญาแล้วโลกไม่จำอะไรอย่างนี้ใช่ก็พูดเล่นกับเพื่อนไปก็เลยลองเข้าไปคัดเลือกตัวนักกีฬาค่ะโดยที่ผู้หญิงไม่ค่อยเยอะเราก็เลยได้โดยคู่แข่งน้อยใช่ค่ะเพราะผู้หญิงไม่ค่อยไปเพาะกายเราก็เลยได้เข้าไปอยู่ในทีมก็จะมีพี่ที่เขาเป็นผู้จัดการคอยดูแลที่เขาเข้ามาเขาเป็นศิษย์เก่าพี่หนึ่งค่ะเขาเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยแล้วเขาเข้ามาทำทีมแล้วเขาก็มีโค้ชมาด้วยคนหนึ่งในการดูแลในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ค่ะในการออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของโภชนาการเขาจะสรุปว่าติดทีมมหาวิทยาลัยก่อนใช่ค่ะแล้วก็เริ่มแข่งในมหาวิทยาลัยก่อนใช่ค่ะมีนักกีฬาเพาะกายอยู่ที่มทธัญบุรีที่เป็นผู้หญิงกี่คน2 คนค่ะมีแค่2 คนแล้วโลกจำแน่นอนแล้วรุ่นน้องผู้หญิงก็คือเรียนนาฏศิลป์เหมือนกันเรียนนาฏศิลป์ด้วยเป็นรุ่นน้องหนูโอ้โห2 สาวนี่สุดยอดมากๆแล้วเริ่มแข่งเหรียญแรกในชีวิตเลยเนี่ยนี่คือปีไหนยังไงก็หนูใช้เวลาเตรียมตัว6 เดือนเพื่อที่จะเข้าแข่งรายการแรกก็คือรายการที่ม.เกษตรค่ะนั่นเหรียญแรกที่ได้มาก็คือได้เป็นเหรียญทองเลยที่1เหรียญทองเพราะกายหญิงในระดับอุดมศึกษาเลยใช่ค่ะเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเก่งมากยินดีด้วยนั่นคือเหรียญแรกแล้วพอจากเหรียญแรกทำไมไปติดทีมชาตินี่คือไวมากเลยเหรียญแรกแล้วเหรียญที่2ก็คือหนูก็ไดเอทต่อเลยก็คือรายการที่2ก็คือของกีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยที่
มหาลัยเป็นเจ้าภาพค่ะ เดือนมกรานั่นก็ได้เหรียญทองค่ะ สุดยอ ที่ ด หนึ่งเหรียญทอง ได้เหรียญทอง2 รายการใหญ่ ค่ะแล้วก็ได้โควต้าไปแข่งที่แข่งต่อที่พัทยางานนี้คือเขาบอกว่าถ้าชนะติดทีมชาติเลยหนูก็กัดฟันไปต่อ ไปเลย ใช่เดือนกุมภาไปต่อ เพราะผลมัน ใช่ เร้าใจ ค่ะ มากนะถ้า ใช่ค่ะ ชนะปุ๊บติดทีมชาติเลยใช่รายการนี้ไหม ใช่ค่ะ รายการนี้ นี่คือชนะ ใช่ค่ะ ก็เลยได้ติดทีม ติด ชาติ ทีมชาติ เพราะกายหญิงชุด 2018 ใช่ค่ะ สุดยอดมาก อายุน้อยที่สุด อายุน้อยที่สุดด้วย ใช่ เห็นไหมโลกจำอีกแล้ว จริงๆแล้วกว่าจะมาถึงเส้นทางนี้ได้เนี่ยพี่หนิงเชื่อว่าคือเราเป็นผู้หญิงไม่กี่คน และก็เป็นเด็กนาฏศิลป์ไม่กี่คนด้วย ค่ะ ที่ได้มาในเส้นทางแบบนี้ มันต้องใช้หลักยังไงกว่าจะเดินมาสู่วิถีทางอย่างนี้ได้ คือ มันต้องเหนื่อยยังไงบ้างมัน กี ต้อ ฬาง สู้ยังไง กี บ้าง ฬาประเภทนี้คือเราไม่ได้แข่งกับใครเลยค่ะ เราแข่งกับตัวเราเอง คือถามว่าในการคุมอาหารของเราในการออกกำลังกาย ไม่มีใครบังคับให้เราไปออกได้ นอกจากตัวเราเอง ถึงเวลาถ้าต้องซ้อม เราไม่ไปซ้อมก็ไม่มีใครบังคับได้ คือเราต้องมีระเบียบวินัยของตัวเอง คือในเรื่องของการคุมอาหารเหมือนกันค่ะ คือไม่มีใครห้ามที่แบบว่าห้ามกินอันนั้นนะ ห้ามกินอันนี้นะ ถึงเขาห้าม แต่ถ้าเราจะกิน ก็ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ก็คือทุกอย่างมันคือที่ตัวเราเลยค่ะ ทุกอย่างคือแบบเราเป็นคนกำหนด เราเป็นคนคุมทุกอย่างเลยคือ ถ้ามื้อนั้นเราหลุด ก็ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ก็ต้องล้างบาปเอง ใช่ อะ ตัว ใช่ไหม เราเองใช่ค่ะ คือกีฬานี้ถามว่าเหนื่อยไหมคือ ทุกกีฬาทุกประเภทนักกีฬาเขาจะแข่งกันในวันที่เขาแข็งแรงที่สุด คือเก็บตัวซ้อมกันมาแข็งแรง พร้อมที่จะขึ้นสู้ แต่กีฬาประเภทนี้เป็นวันที่นักกีฬาอ่อนแอร่างกายคืออ่อนแอที่สุดค่ะ เพราะ ก็คือ มันถูก สารอา คุม หาร อา ใช่ หาร ค่ะ มา สารอาหาร อะไรต่างๆ ใช่ มา แต่ในขณะเดียวกันมันกลับต้องแสดงออกถึงพละกำลัง ใช่ ทั้ง ค่ะ ที่ข้างในมันตรงกันข้าม ใช่ใช่ เพราะว่าเหนื่อยมาก เหนื่ เพ อย ลียมากและหิว ค่ะ ด้วย ใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือแข่งกับตัวเองแท้ ใช่ค่ะ ๆไม่มีใครทำอะไรได้ ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ทำ ใช่ค่ะ ก็ท้าทายมากนะเป็นกีฬา ใช่ ที่ท้าทายมาก ใช่ แสดงว่าลูกหมีรักที่จะอยู่ในเส้นทาง ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่าเป็นเส้นทางที่ทำแล้วทำได้ดี อืม ใช่ค่ะทำแล้วทำได้นาน เพราะว่าทำเพราะรักไม่ได้ทำเพราะถูกใครบังคับ ลูกหมีพูดเรื่องคุมอาหารบ่อยมาก แปลว่านักกีฬาเพาะกายนี่ต้องเน้นเรื่องของโภชนาการหรือว่าเน้นเรื่องการคุมอาหารมากกว่ากีฬาประเภทอื่นหรือเปล่า ใช่ค่ะ ออกกำลังกายอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนเขาเลยบอกว่าซิกแพคอยู่ที่ครัว ใช่ค่ะ ซิกแพคไม่ได้อยู่ที่พี่ไป ใช่ เต้นเว ค่ะ ท ใช่ อยู่ อยู่ ที่ ที่ ค ค รั รั ว วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนเล่นกีฬาเพาะกายต้องกินอะไรและไม่กินอะไร คือเขาจะคุมอาหารก็คือเขาจะเน้นคือถามเขาจะทานอาหารครบ5 หมู่ แต่คือทุกอย่างจะอยู่ในปริมาณที่พอดีของร่างกาย ร่างกายคนเราจะรับไม่เท่ากัน อย่างคาร์โบไฮเดรตคนนี้รับเท่านี้คนนี้รับเท่านี้จะไม่เท่ากัน แล้วเรา ใช่ จะรู้ได้ไงว่าใครต้องรับเท่าไหร่ ก็คือของหนูจะมีโค้ชคอยดูแล ก็คือร่างกายจะรับโปรตีนอย่างทานไก่ค่ะ ทานไก่ทานปลาจะอยู่ที่วันละ500 กรัม ใช่ค่ะ อันนี้เฉพาะลูกหมี ใช่เฉพาะของหนู ก็คือทานคาร์โบไฮเดรตจะอยู่ที่ประมาณ 4-500 กรัมเหมือนกันค่ะ บางคนเขาวัดบอกว่าเนี่ยคาร์โบไฮเดรตแค่ไหนแค่1 กำปั้นของเราก็พอ อันนี้จริงวะ มัน อาจ ก็ จะเที แล้ ยว บ แต่ค ง่าน ยๆ ใช่ค่ะ ใช่ คือถ้าแบบว่าคนปกติสามารถทานได้ก็คือจะอยู่คือทุกอย่างจะต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีอะค่ะ ใช่ไม่มากไม่น้อยเกินไป ไม่จำเป็นต้องแบบเคร่งครัดแบบว่าเอาตาช่างมาช่างอะไรเงี้ยให้ชีวิตวุ่นวายเหมือนคนหลาย ๆ คนที่เขาอยากเริ่มที่จะแบบดูแลสุขภาพตัวเอง แต่เขามามองตรงที่ว่ามันวุ่นวายนะมันต้องคำนวณต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่เรารับได้ ใช่ เพราะเราอยากประสบความสำเร็จ ใช่ ก็เลยมองข้ามความวุ่นวายทั้งหลาย ใช่ค่ะ นี่คนที่พ่ายแพ้ก็คือคนที่เห็นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องวุ่นวายนั่นเอง ใช่ ใช่ไหม ค่ะเพราะ แล้ว ว่า มันจำเป็นไหมลูกหมีที่แบบบางคนเขาต้องเพิ่มโปรตีนเขาบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เล่นกล้ามต้องกล้ามใหญ่ๆหรือว่าบางทีต้องพึ่งสเตียรอยด์หรือว่าบางทีต้องกินโปรตีนสำเร็จรูปอะไรต่างๆนี่ ค่ะ เยอะมากเลยคนที่เข้ายิมแล้วเป็นแบบเนี้ยนี่คือ หนูว่าถ้าสารอาหารที่แบบ
สารอาหารจากอาหารที่เราทาน ค่ะ เขายังทานไม่ถึงในปริมาณที่ร่างกายต้องการ ต่อให้ไปกินมันขึ้นชื่อว่าอาหารเสริม ค่ะ มันก็แค่เป็นแค่ตัวอาหารเสริม อาหารหลักเรายังทานไม่ถึงยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอย่างนั้นเนี่ยย้อนกลับมาหาสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุด ใช่ ก็คือโภชนาการจากชีวิตประจำวันนั่น ใช่ เอง ค่ะ อาหารเสริมเป็นเรื่องปลายทาง ใช่ค่ะ เสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้ ใช่ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ นี่เราทำให้เราได้ความรู้อะไรต่าง ๆ อีกมากมาย แล้วเราเห็นความหลงไหลในกีฬาเพาะกายของน้องลูกหมี รวมไปถึงสิ่งที่เธอตั้งมั่นปฏิบัติตัวเอง มีวินัยทั้งการออกกำลังกาย แล้วก็การรับประทานอาหารให้ถูกต้องด้วยถึงได้มาถึงวันนี้นะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังลูกหมีกันต่อค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับน้องลูกหมีสุดารัตน์งาตา นักเพาะกายหญิงทีมชาติไทยชุด 2018 และนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ช่วงท้ายนี่เหลือเวลาอีกนิดหน่อย พี่หนิงก็จะต้องถามความฝัน แล้วก็สิ่งที่ลูกหมีจะเดินต่อไปทั้ง 2 เส้นทางเลยนะ ทั้งเส้นทางนักกีฬาเพาะกาย ทั้งเส้นทางนาฏศิลป์ไทยแล้วก็จะเป็นครูในอนาคต อันนี้ความฝันที่จะเป็นครูยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ทำไมเสียงเบาลง มันมีอะไรเข้ามาในชีวิต ใช่ ที่ทำให้เรามีเป้าหมายใหม่หรือยังไง ใช่ค่ะ อืม ก็คือตั้งแต่แรกถามว่าหนูเป็นคนชอบสอนนะคะ ชอบสอน แต่ว่าถามว่าจะให้เป็นครูนี่ต้องรออนาคตค่ะ ขอคิดใหม่ก่อ ใช่ นเผื่อมีทางเลือกอื่น ใช่ค่ะ อืมแต่ก็คือก็เวลาจบเส้นทางนี้ก็ได้ ได้วุฒิ ได้วุฒิครูอยู่แล้ว ใช่ค่ะ สามารถไปสอนได้อยู่แล้ว ใช่ อะไรอย่างนี้ ค่ะ ใช่ไหม ใช่ คะ แต่ว่าต้องดูทางเลือกว่าพอจบปุ๊บจริง ๆ เนี่ยจะไปทางไหน ใช่ค่ะ แล้วเส้นทางเพาะกายทำยังไงต่อ ก็หนูทำเรื่อยๆนะคะ ทำเรื่อยๆ ล่าสุด ใช่ ที่เพิ่ง ไม่ทิ้ ไปแข่งขันรายการ Southeast Asia 2018 25 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอ ใช่ ง ค่ะ ที่เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นยังไง ประสบการณ์ครั้งนี้หนูได้ประสบการณ์เยอะมากค่ะ เพราะว่าอายุแค่นี้ไปถึงขนาดนี้ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ความสำเร็จในชีวิตที่แบบที่ไม่ได้คิดว่าจะไปถึงขนาดนั้นเลย แล้วไป ค่ะ เร็วด้วย อย่างที่ ใช่ เราเล่าให้ฟังว่าเขาติด ใช่ ทีมชาติเร็วมาก อายุเท่าไหร่ปีนี้ อายุ 21 ค่ะ อายุ 21 ปีพอไปถึงเสียมเรียบเนี่ยคนที่เป็นตัวแทนประเทศต่างๆ เข้าไปแข่งขันเนี่ยอายุเยอะกว่าเราหมดไหม ใช่ค่ะ อย่างพี่ที่เขาไปด้วยกันก็จะอยู่ที่ 28 ถึง 39 พี่ผู้หญิงนะคะ คือ ที่ เป็น ลงโม พี่ เดล เราหลาย ใช่ ปีเลยเรานี่เด็กสุดเลย ใช่ ในรายการนี้ ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ได้เหรียญก็ไม่ได้เศร้าใจ ไม่ค่ะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ ใช่ ดีมาก ใช่ค่ะ พอไปเห็นแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะพัฒนาต่อไปในเส้นทางของการเป็นนักกีฬาเพาะกายยังไงต่อ ความฝันสูงสุดหนูอยากไปยืนในบนเวทีชิงแชมป์โลก ชิงแชมป์ค่ะ เพราะว่าปีนี้จัดที่ประเทศไทยด้วย เมื่อไหร่คะ เดือนธันวาที่เชียงใหม่ค่ะ โอ้โหมันก็เหลืออีกเวลาอีกไม่กี่เดือนถ้าเราจะไป ใช่ ยืนตรงนั้นให้ได้ ใช่ แล้วที่ไปผ่านประสบการณ์มากับเป้าหมายของเรา ซึ่งเส้นทางมันเป็นช่องว่างอยู่เนี่ยลูกหมีประเมินตัวเองยังไงว่าอะไรที่เรายังไม่พร้อมอะไรที่เราต้องเติมเข้าไปอะไรที่เราต้องฝึกหนักกว่านี้อีกอะไรบ้าง หนูจะด้อยในเรื่องของท้องใช่ค่ะ แบบกล้ามท้อง ใช่หนูจะด้อยตรงนี้ค่ะ อืม แต่ว่าทรงหนูทรงเป็นทรงโมเดล เพราะว่าเป็นคนช่วงบนกว้าง ทรงโมเดลหมายความว่า โมเดลจะเป็นเหมือนหุ่นนางแบบค่ะ อืม ใช่ช่วงบนจะกว้างแล้วเอวจะคลอด อ๋อ ใช่สะโพกจะผาย แล้วก็มีความสูงพอสมควร ใช่ เพราะบางทีนักกีฬาเพาะกายอาจจะตัวไม่สูงก็มี ใช่ค่ะ นั่นแปลว่ารูปทรงเราได้ ใช่ เป็นทรงโมเดล ใช่ แต่ว่าต้องเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาอีก ใช่ค่ะ ต้องเพิ่มต้องแก้จุดด้อยก็คือจุดด้อยหนูคือช่วงบริเวณท้องใช่ แล้วมีอะไรอีกที่เราไปเห็นรุ่นพี่ๆเขาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหพี่คนนั้นนี่ไอดอลเลยโอ้โหพี่คนนี้นี่เจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้มามีอะไรอีกบ้าง น่าจะเป็นประสบ
ประสบการณ์การไอ้นี่บนเวทีที่พวกพี่ๆ การ เขา โพสต์บนเวที ใช่ค่ะ ที่พี่เขาเหมือนความเชี่ยวชาญบนเวทีที่ว่าพวกพี่เขาผ่านเวทีใหญ่ ๆ มาอย่างเงี้ยค่ะ คนพระที่ผ่านเวทีใหญ่ ๆ มามันจะเป็นยังไง ก็คือ มันจะนิ่งมันจะคุมเวทีอยู่อย่างนั้นใช่ไหม ค่ะ หันไปทางไหนก็เป็นท่าโพสต์ที่ ใช่ แบบเจ๋งมากอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ค่ะ ซึ่งตรงนั้นเรายังต้องพัฒนาต่อ ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาจะมีท่า4 ท่าบังคับก็คือเป็นการเรียกกล้ามเนื้อด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ต้องไปศึกษากับพวกพี่ๆเขาใช่ค่ะ แล้วมันต้องแต่งหน้าแต่งตาทาเนื้อทาตัวอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมในกีฬาเพาะกาย หนูอาจจะได้เปรียบเขาตรงในเรื่องของหนูเรียนนาฏศิลป์พวก ใช่ พวกท่าโพส เออ ท่าโพสดิ้งเราอาจจะได้เปรียบเขานิดหน่อยเพราะว่าเราเรียนนาฏศิลป์ต้องกล้าแสดงออกใช่อะไรหนูจะได้เปรียบเขา เขาเรียกว่าโพสเลยนะ โพสซิ่งค่ะ ก็คือโพส3 จุดเปิดตัวใช่นักกีฬาใช่ มันต้องมีท่าบังคับโพสซิ่ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโพสฟรีสไตล์3 จุด เปิดตัวนักกีฬาหนูอาจจะได้เปรียบในส่วนตรงนี้เพราะว่าเรียนนาฏศิลป์มาด้วย ลีลาบุคลิกได้ ใช่ค่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้อยังไม่ได้ ใช่ ต้องสู้พี่ๆเขา กล้ามเนื้ออาจจะแบบอายุกล้ามเนื้ออาจจะน้อยกว่าพวกพี่ๆเขา เพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม ค่ะ ใช่ อีกไม่กี่เดือน ถ้าเกิดจะไปเวทีชิงแชมป์โลกเนี่ย ก็จะต้องเติมในสิ่งที่เราเห็นว่ายังเป็นจุดอ่อนอยู่แบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นในอนาคตมองไปในระยะไกลกว่าเวทีนี้ ลูกหมีคิดว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ถึงที่สุดถึงขนาดไหน เวพัฒนาตัวเองถึงที่สุดหนูว่าอาจจะแบบเวทีเนี่ยค่ะช่วงธันวาเนี่ยเป็นเวทีที่สูงสุดของเพาะกายของการแข่งขันแล้ว แต่ว่ามันจะมีเวทีที่ออกไปแข่งต่างประเทศ แต่ว่าอันนี้จะไปในส่วนของตัวเองใช่ อันนั้นหนูน่าจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ แก้จุดด้อยของตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วผลการเรียนเป็นยังไง ผลการ ใกล้จบแล้วเนี่ย ผลการเรียนก็อยู่ปานกลางก็คือการที่หนูมาเป็นนักกีฬานี้เกรดเฉลี่ยก็ไม่ได้ลดลง อ๋อ ใช่อยู่ที่ 3.3 3.4 ใช่ แถ ค่ะ มยังมีความโดดเด่น ใช่ เพราะได้เป็นนักกีฬาเพราะกายหญิงทีมชาติไทยอย่างที่เธอบอกนะคะ จะเรียนไปธรรมดาทำไมใช่ไหม ใช่ค่ะ จบไปโลกไม่จ ใช่ค่ะ ำวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้แล้ว ใช่ แต่ว่าอนาคตก็ยังมีฝันที่มันใหญ่ขึ้นต่อไปอีกเรื่อย ใช่ค่ะ ๆ สุดท้ายอยากจะให้แรงบันดาลใจท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆคนรุ่นใหม่นักเรียนนักศึกษายังไงบ้าง ค่ะ คือการที่เราคิดที่จะทำอะไร เราอย่าไปมองว่าเราทำไม่ได้ ใช่ มันยากเกินที่เราจะทำหรือว่าเราทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ย คือเราอย่าไปเอาคำพูดพวกนั้นมาบั่นทอนกำลังใจ โดยที่เรายังไม่ได้เริ่มที่จะทำใช่ค่ะ คือเราทำไปก่อน ใครจะมองยังไงก็ช่าง แต่ว่าคือเราได้ทำจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าเราได้ทำแล้ว เราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เราได้ทำเลยค่ะ เราจะเสียใจตรงที่ว่าทำไมเราถึงไม่ทำวันนั้นทำไมเราถึงไม่ทำทำไมวันนั้นเราถึงคิดว่าเราทำไม่ได้ รู้งี้ ใช่เรา ต้องไม่มี ทำตั้ง คำ นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือสาวน้อยคนเก่งนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าเธอไปได้อีกไกลอย่างแน่นอนไม่ว่าเธอตั้งเป้าจะเป็นอะไรนะคะ จะก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นแชมป์เพาะกายในระดับโลก ในระดับนานาชาติ หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเธอมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จแล้วก็ภูมิใจหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำมาจนประสบความสำเร็จนี้แล้ว มันก็จะเป็นสูตรที่ทำให้เธอก้าวไปประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรต่อไปอีกก็ได้ในอนาคต รวมไปถึงเราก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะทั้งเส้นทางของการเรียนนาฏศิลป์ต่อไปจะได้เป็นครูหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าในระยะอันใกล้นี้ต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้นักเพาะกายหญิงทีมชาติไทยคนนี้ เพื่อที่ก้าวไปสู่ฝั่งฝันให้ได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ลูกหมีที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆของหนูค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ